ณ ค่ำคืนที่เงียบสงัดเสียงเห่าหงิงๆของซีอุสสุนัขคู่ใจของลีโอดังก้องอยู่ภายในห้องนั่งเล่นที่เงียบสงบพวกเขานั่งอยู่บนโซฟาตัวซีอุสเองกำลังแสดงความไม่พอใจกับภาพข่าวบนหน้าจอโทรทัศน์ที่กำลังฉายเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่ 3ซึ่งกำลังขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับข่าวโรคระบาดลึกลับที่กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเมืองของพวกเขามันคือโรคที่ทำให้ผู้คนกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวลีโอพยายามทำใจให้สงบแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัวเขาที่ค่อยลูบหัวซีอุสอย่างแผ่วเบาเพื่อปลอบโยนทั้งตัวเองและเพื่อนสี่ขาแต่ในทันใดนั้นเองแรงสั่นสะเทือนรุนแรงก็ถาโถมเข้ามาแสงไฟสีขาวเจิดจ้าสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างตามมาด้วยเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่าลงกลางเมืองแรงระเบิดทำให้บ้านของเขาทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วเศษซากปรักหักพังตกลงมาทับร่างของลีโอและซีอุสและทันใดนั้นทุกอย่างก็ดับวูบไปพร้อมกับเสียงร้องเห่าของซีอุสที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนายปลอดภัยไหมซีอุสลีโอตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมซีอุสที่นั่งอยู่ข้างๆเขาพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลเขาไม่รู้ว่าเขาต้องหลับไปนานแค่ไหนเขามองไปรอบๆตัวเห็นนาฬิกาที่หยุดเดินดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาและสายน้ำเกลือที่ไม่มีน้ำเกลืออยู่เลยเขาค่อนข้างสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเพราะไม่รู้เลยว่าเขามาที่นี่ได้ยังไงลีโอค่อยๆพาตัวเองที่มีอาการมึนงงลงจากเตียงเขากับซีอุสค่อยๆเดินออกไปจากห้องเขาพยายามตามหาคนที่จะตอบคำถามให้เขาได้แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เขาต้องตกใจภายในโรงพยาบาลที่กว้างใหญ่กลับไม่มีผู้คนอยู่เลยแม้แต่คนเดียวมีเพียงความเงียบงันที่เข้าปกคลุมทุกพื้นที่และรอยเลือดที่เปรอะเปื้อนอยู่บนพื้นเป็นหย่อมๆความเงียบงันกำลังทำให้หัวใจของลีโอเต้นแรงขึ้นพวกเขากำลังมีความมึนงงและสงสัยอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในบรรยากาศที่เงียบและน่ากลัวลีโอและซีอุสกำลังพยายามเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออกจากโรงพยาบาลที่รอบข้างมีแต่ความเงียบและน่ากลัวแห่งนี้เพื่อที่เขาทั้งสองจะหาทางกลับไปที่บ้านของพวกเขาที่ถนนกลางเมืองที่สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยซากปรักหักพังของบ้านเรือนและตึกน้อยใหญ่ที่พังทลายลงหลังเหตุการณ์สงครามโลกที่เกิดขึ้นลีโอกับซีอุสกำลังพยายามหาทางกลับไปที่บ้านของพวกเขาแต่ในระหว่างทางที่พวกเขาเดินนั้นมันเต็มไปด้วยความวังเวงและน่ากลัวและทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมจากก้อนหินที่ตกลงมากลางถนนแต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีดกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตมันคือร่างของชายที่นั่งหันหลังให้เขาที่เต็มไปด้วยความน่าเกลียดน่ากลัวลีโอและซีอุสต้องวิ่งหนีจากกลุ่มของผู้ติดเชื้อที่กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเขาถ้าหากโดนกัดพวกเขาต้องกลายเป็นซอมบี้ลีโอและซีอุสต้องวิ่งหนีฝูงซอมบี้เพื่อหนีจากการโดนกัดอย่างอุตลุดไม่เป็นไรแล้วเราปลอดภัยแล้วนายเก่งมากซีอุสหลังจากที่พวกเขาวิ่งหนีจนรอดมาจากฝูงซอมบี้ลีโอกับซีอุสได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปตามท้องถนนที่ผุพังเพื่อกลับบ้านของพวกเขาแต่ในระหว่างทางพวกเขาเดินเข้าไปภายในซากตึกของห้องสมุดเก่าแก่หลายสิบปีที่พวกเขาคุ้นเคยลีโอได้พบสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง
ของชายคนหนึ่งที่รอดชีวิตอยู่ในยุคก่อนสงคราม เขาเขียนถึงสถานที่ปลอดภัยแห่งหนึ่งที่เรียกว่า The Haven ซึ่งเป็นสถานที่ที่ยังคงมีอารยธรรมหลงเหลืออยู่ลีโอนั่งอ่านบันทึกและครุ่นคิดว่าเขาจะเอายังไงดีเพราะบ้านของพวกเขาคงกลายเป็นซากหักพังไปหมดแล้ว ฉันว่าเราต้องเดินทางไปที่เดอะเฮเว่นเรากลับบ้านไม่ได้แล้ว ที่นั่นจะทำให้เรามีชีวิตรอด และแล้วพวกเขาทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาเดอะเฮเว่นสถานที่ที่จะทำให้พวกเขาอาจมีชีวิตรอดในโลกหลังสงครามที่โหดร้ายลีโอกับซีอุสอยู่ท่ามกลางเมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของตึกน้อยใหญ่พวกเขาออกเดินทางด้วยเท้าไปเรื่อยๆตามถนนที่พวกเขาไม่คุ้นเคยในระหว่างทางที่พวกเขาเดินพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคมากมายหลายอย่างที่ทำให้การเดินทางของพวกเขานั้นยากลำบากสีหน้าของลีโอที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะเดินทางให้ถึงเดอะเฮเว่นเขาพยายามหาทางออกและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องเจอไปตลอดเส้นทางที่เดินทางด้วยเท้าเปล่าไปเรื่อยๆอย่างไม่ย่อท้อลีโอและสุนัขคู่ใจที่ชื่อซีอุสเดินเคียงข้างกันบนถนนที่ทอดยาวผ่านเมืองร้างและทุ่งหญ้าแห้งกรังเสียงลมพัดผ่านตึกเก่าที่พังทลายทำให้บรรยากาศรอบข้างเงียบงันเกินบรรยายพวกเขาออกเดินทางมาแล้วหลายวันเป้าหมายคือเมืองที่ชื่อว่าเดอะเฮเว่นเมืองแห่งความหวังที่ผู้รอดชีวิตเล่าขานว่าที่นั่นยังคงมีแสงไฟและผู้คนอาศัยอยู่แม้เส้นทางเต็มไปด้วยซากปรักหักพังและความเหนื่อยล้าแต่สายตาของลีโอไม่เคยหยุดมองไปข้างหน้าส่วนซีอุสก็เดินเคียงข้างเขาอย่างไม่ย่อท้อลีโอและซีอุสเดินทางจนมาถึงอีกเมืองหนึ่งเมืองนั้นเต็มไปด้วยซากตึกสูงที่พังทลายหลังจากเดินไกลมาหลายชั่วโมงทั้งคู่จึงหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ท่ามกลางเงาของตึกพังรอบกายพวกเขามองท้องฟ้าเงียบๆและถามตัวเองว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกลแค่ไหนเมื่อค่ำลงทั้งสองมุ่งหน้าเข้าสู่อุโมงค์รถไฟใต้ดินความมืดและแสงไฟสลัวทำให้ทุกก้าวยิ่งเต็มไปด้วยความกดดันจนกระทั่งซีอุสหยุดเห่าเบาๆเพราะพวกเขาเจอบางสิ่งตรงประตูเหล็กบานหนึ่งลีโอจดจ้องไปที่ประตูบานนั้นอย่างระวังตัวเฮ้พวกนายมาที่นี้ได้ยังไงฉันเดินทางผ่านมาพวกเราจะไปที่เดอะเฮเว่นแล้วเธออยู่ที่นี่ได้ยังไงฉันว่านายเข้ามาข้างในก่อนเถอะฉันกำลังเดินทางกลับบ้านและไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นแผนที่เขาบอกว่าที่เดอะเฮเว่นจะทำให้เราปลอดภัยฉันว่าคืนนี้พวกนายนอนพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อฉันว่าเธอควรจะไปที่เดอะเฮเว่นกับพวกเรานะไม่ที่นี่มันคือบ้านของฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นพวกนายไปเถอะเมื่อลีโอกับลีน่าคุยกันจบลงกับการตัดสินใจของลีน่าว่าเธอจะอยู่ตรงนี้ที่เธอเคยอยู่มานานเธอจะไม่เดินทางไปที่เดอะฮาเว่นกับลีโอและพวกเขาทั้งสามต่างก็นอนหลับในมุมของใครของมันรุ่งเช้าลีโอกับซีอุสออกเดินทางต่อไปบนถนนรกร้างด้วยซากตึกตลอดสองข้างทางทันใดนั้นสัญชาตญาณของซีอุสก็หยุดนิ่งและเห่าเหมือนเจออะไรบางอย่าง
เฮ้ยลีโอ นายยังโอเคไหม ดูนายท่าจะแย่เลย ฉันก็แค่ อยากนอนอาบแดดเล่นๆเท่านั้นเอง โอเค ไปกันเถอะ หลังจากที่พวกเขาต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้และเอาชีวิตรอดจากพวกมันมาได้ลีโอกับซีอุสก็ออกเดินทางต่อไปพร้อมกับลีน่าที่ตามมาคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่ห่างๆแต่แล้วสัญชาตญาณของซีอุสก็ส่งสัญญาณว่าพวกเขาจะต้องเจอศึกหนักอีกรอบอย่างเลี่ยงไม่ได้ลีโอหนีไป พวกมันเยอะเกินไป ลีน่า ลีน่า ไม่ ลีน่า ลีโอ ฉันไม่เป็นไร พวกนายต้องไปให้ถึงเมืองเฮเว่นลีโอรู้สึกเสียใจที่ต้องทิ้งลีน่ามา แต่เขาเชื่อว่าลีน่าต้องเอาตัวรอดได้แน่ พวกเขาจึงออกเดินทางต่อไปในเขตอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยเส้นทางที่คดเคี้ยวราวกับเขาวงกฏลีโอกับซีอุสเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆที่เต็มไปด้วยเศษเหล็กมากมายบรรยากาศที่ลึกลับและน่ากลัวทำให้พวกเขาต้องหยุดเดินเป็นช่วงๆและจ้องมองไปรอบๆตัวอย่างระแวดระวังซีอุสเริ่มส่งสัญญาณว่ามีภัยร้ายกำลังใกล้เข้ามาลีโอจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาลีโอค่อยๆก้าวขาไปตามทางเล็กๆอย่างระวังตัวแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นลีโอพลาดตกลงไปในบ่อลึกที่ข้างล่างเต็มไปด้วยเศษเหล็กแหลมคมจนเขาบาดเจ็บซีอุสไม่เป็นไร ฉันปลอดภัย เขาพยายามจะปีนขึ้นมาแต่ก็พลาดตกลงไปอีกครั้งซีอุสพยายามจะร้องเรียกหาเจ้าของมันแต่ทว่าซีอุสคงต้องต่อสู้กับภัยร้ายจากข้างบนเพียงลำพังซีอุสไม่นะ ซีอุสนายต้องหนีไป นายหนีไปซีอุสด้วยความจงรักภักดีต่อลีโอซีอุสตัดสินใจที่จะล่อฝูงซอมบี้ไปอีกทาง นายหนีไปซีอุส จนเกิดการต่อสู้กันระหว่างซีอุสกับฝูงซอมบี้และแล้วซีอุสก็เดินกลับมาหาลีโอด้วยอาการบาดเจ็บในขณะที่ลีโอหาทางปีนขึ้นมาจากหลุมนั้นได้ลีโอโผล่เข้ากอดซีอุสไว้แน่นด้วยความห่วงใยการเดินทางของพวกเขาพามาถึงป่าที่ถูกหมอกหนาทึบปกคลุมราวกับม่านลึกลับบดบังทุกสายตาป่าแห่งนี้เคยเขียวชอุ่นแต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยซากไม้บิดเบี้ยวเงียบงันลีโอแทบมองไม่เห็นเส้นทาง
จึงต้องอาศัยสัญชาตญาณของซีอุสที่ก้าวนำหน้า คอยดมกลิ่นและฟังเสียงในความมืด เพื่อนนำพาให้พวกเขาเดินรอดพ้นจากบรรยากาศชวนขนลุกนี้ ในความเงียบสงัดของป่าลึกซีอุสเริ่มมีอาการกระสับกระส่าย ดวงตาคมกริบของมันจับจ้องไปยังความมืดที่แผ่คลุมรอบด้าน ก่อนจะเห่าเสียงต่ำๆราวกับกำลังเตือนบางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นได้ลีโอยืนชะงักสายตากวาดไปทั่วแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทว่าความรู้สึกเย็นวาบกลับไหลผ่านสันหลังความหวาดระแวงค่อยๆแทรกซึมในหัวใจเขาเริ่มตระหนักว่าป่านี้อาจมิได้เงียบสงบอย่างที่คิดหากยังมีเงาลึกลับบางอย่างซ่อนตัวอยู่คอยเฝ้ามองทุกก้าวย่างของพวกเขาอย่างเงียบงันทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากรอบทิศทางมันไม่ใช่เสียงพูดที่ชัดเจนแต่เป็นเสียงที่ชวนให้สับสนและทำให้สติของลีโอเริ่มพร่ามัวซีอุสสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติมันเห่าใส่ลีโออย่างรุนแรงราวกับต้องการเรียกสติของนายให้กลับคืนมาลีโอสะดุ้งตื่นขึ้นจากภวังค์เขาพบว่ามีผู้ติดเชื้อที่วิวัฒนาการจนสามารถสร้างภาพลวงตาและเลียนแบบเสียงได้กำลังซ่อนตัวอยู่และพยายามจะล่อลวงให้พวกเขาเดินเข้ากับดักซีอุสเห่าเสียงต่ำราวกับว่ามันกำลังรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติส่วนลีโอยังมีอาการมึนงงอยู่ในหัวของเขาเดินเซไปมามองซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวงและทันใดนั้นก็มีเงาของซอมบี้ที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวค่อยๆโผล่ออกมาจากเงามืดพวกมันค่อยๆเคลือบคลานเข้ามาอย่างช้าๆท่ามกลางหมอกหนาที่มืดสลัวซีอุสตัดสินใจเข้าต่อสู้กับพวกมันอย่างดุเดือดเพื่อทำให้ลีโอมีโอกาสได้หลบหนีออกจากพื้นที่อันตรายนั้นลีโอและซีอุสก้าวออกจากป่าหมอกมุ่งหน้าสู่ถนนเมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากตึกและความเงียบงันลีโอเดินช้าลงเหงื่อไหลอาบหน้าแขนเปื้อนฝุ่นดินแต่สายตายังคงจับจ้องไปยังเส้นทางข้างหน้าซีอุสหอบหายใจแรงก้าวช้าลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังฝืนก้าวตามเจ้าของไม่ยอมทิ้งให้เดินลำพังทั้งคู่ยังฝืนเดินท่ามกลางซากเมืองแม้ร่างกายอ่อนแรงแต่ใจยังคงมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ต่อเส้นทางถนนทอดยาวไร้ผู้คนซากอาคารพังทลายตั้งตระหง่านทั้งคู่เดินฝ่าฝุ่นควันเงียบงันในโลกที่ร้างไร้ผู้คนจู่ๆซีอุสเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายมันพุ่งตัววิ่งไปข้างหน้าราวกับเจอกลิ่นบางสิ่งสำคัญลีโอตกใจรีบก้าวเร็วตามไปด้วยหัวใจเต้นแรงเขาไม่ปล่อยให้เพื่อนสีขาววิ่งหายไปลำพังแน่นอนซีอุสหยุดก้มดมพื้นสายตาจ้องไปยังรอยเท้าลึกลับเป็นสัญญาณว่ามนุษย์คนอื่นยังมีชีวิตอยู่พวกเขาทั้งสองเดินเข้าไปตามเส้นทางที่มีรอยเท้านั้นอย่างไม่ลังเลพอเดินทางผ่านไปเพียงไม่นานนักพวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือกำแพงเมือง The Haven ที่พวกเขาออกเดินทางตามหามาอย่างยาวนานลีโอและซีอุสไม่รีรอพวกเขาเดินเรียบกำแพงนั้นเข้าไปเรื่อยๆเพื่อตามหาประตูทางเข้าเมืองแต่ทว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่กระหายเลือดพวกมันมีเยอะมากซีอุสตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวมันใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อฝูงซอมบี้ให้ตามไปอีกทางแล้วสู้กับฝูงซอมบี้นั้นอย่างกล้าหาญ
ซีอุสเดินกลับมาหาลีโอพร้อมกับอาการบาดเจ็บจากการต่อสู้กับฝูงซอมบี้ลีโอนั่งลงเอามือลูบที่หัวซีอุสแล้วพูดกับมันว่าเจ้าเก่งมากซีอุสแล้วทั้งสองก็เดินเข้ากำแพงเมืองนั้นพร้อมกับได้รับการช่วยเหลือจากชาวเมืองเฮเว่นพวกเขาไถ่ถามลีโอและซีอุสอย่างเป็นมิตรและพาเขาทั้งสองไปพักร่างกายที่เดินทางมาอย่างเหนื่อยล้าแต่ในระหว่างนั้นซีอุสก็เดินไปไม่ไหวมันนั่งลงอย่างหมดแรงแววตาเสื่องซึมลีโอรีบเข้ามาโอบกอดซีอุสเอาไว้ในอ้อมแขนเขากอดซีอุสเอาไว้แน่นอดทนไว้นะซีอุสนายจะไม่เป็นอะไรเดี๋ยวฉันจะพานายไปรักษาเองนายต้องไม่เป็นอะไร